ลองนึกภาพตามกันดูนะครับโลกที่ไม่มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมาทุกๆนาทีไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโซเชียลมีเดียแต่กลับเป็นช่วงเวลาที่หลายคนนึกถึงทีไรก็อดยิ้มไม่ได้ทุกทีใช่แล้วครับวันนี้เราจะพาทุกคนเปิดแคปซูลการเวลาแล้วย้อนกลับไปสำรวจชีวิตในยุค 90 ด้วยกันครับมีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนคิดครับยังจำความรู้สึกของการรอกันได้ไหมครับไม่ใช่การรอแบบรอโหลดคลิปแป๊บเดียวนะครับแต่เป็นการรอคอยจริงๆการรอที่มันเต็มไปด้วยความหวังความตื่นเต้นซึ่งเป็นความรู้สึกที่บอกเลยว่าในยุคนี้เนี่ยแทบจะหาไม่ได้อีกแล้วคือมันเปลี่ยนจากโลกที่เราต้องนั่งเฝ้าหน้าปัดวิทยุเป็นชั่วโมงเพื่อรอฟังเพลงโปรดจากดีเจมาสู่โลกที่แค่ปลายนิ้วสัมผัสเราก็สตรีมเพลงไหนก็ได้ในไม่กี่วินาทีนี่แหละครับคือการเดินทางที่เราจะไปดูกันจากความเนิบช้าที่มีเสน่ห์ของโลกอนาล็อกสู่ความรวดเร็วทันใจของโลกดิจิทัลเอาละครับพอพูดถึงยุค 90 ปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือเสียงเพลงงั้นเรามาเริ่มกันที่ซาวด์แทร็กของยุคนั้นกันเลยดีกว่าว่าคนสมัยนั้นเขาฟังเพลงค้นพบเพลงใหม่ๆกันยังไงและนี่คือพระเอกตัวจริงของยุคนั้นเลยเทปคาสเซ็ตครับมันไม่ใช่แค่ตลับพลาสติกธรรมดานะครับแต่มันคือเพลย์ลิสต์ส่วนตัวที่เราบรรจงเลือกแต่ละเพลงด้วยตัวเองคือของขวัญแทนใจที่จับต้องได้จริงๆซึ่งมันสร้างความผูกพันที่แบบลึกซึ้งมากๆเลยการจะทำเทปสักม้วนหนึ่งในสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหแทบจะเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับต้องนั่งเฝ้าหน้าวิทยุรอจังหวะเพลงโปรดมาแล้วก็ต้องรีบกดปุ่มอัดให้ทันเป๊ะๆถ้าโชคร้ายหน่อยเทปพันกันก็ต้องหาดินสอมาค่อยๆหมุนแก้เห็นไหมครับว่ามันคือความพยายามความใส่ใจที่เพลย์ลิสต์ดิจิทัลในวันนี้ให้ไม่ได้เลยจริงๆประโยคนี้มันใช่เลยนะครับมันคือความทรงจำที่ผูกอยู่กับเสียงกับสัมผัสเทคโนโลยียุคนั้นอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่มันมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ในความขรุขระของมันเองเสียงกรอเทปกลับไปกลับมานั่นแหละครับคือซาวด์แทร็กความทรงจำของใครหลายๆคนเลยทีนี้นอกจากเรื่องเพลงแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างแบบคนละขั้วเลยก็คือวิธีการติดต่อสื่อสารกันครับมาดูกันว่าในยุคที่ยังไม่มีใครออนไลน์ตลอดเวลาเนี่ยผู้คนเขาเชื่อมต่อถึงกันได้ยังไงลองดูเส้นทางวิวัฒนาการนี่สิครับจะเห็นเลยว่าทุกขั้นตอนล้วนต้องใช้ความอดทนและการวางแผนทั้งนั้นไม่เหมือนวันนี้เลยตั้งแต่การรอเพื่อนโทรกลับมาที่โทรศัพท์บ้านการเดินหาตู้โทรศัพท์สาธารณะเพื่อหยอดเหรียญไปจนถึงการส่งรหัสตัวเลขผ่านเพจเจอร์ให้เขาโทรกลับทุกอย่างมันมีจังหวะของมันเองจริงการนัดเจอเพื่อนแต่ละทีก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนกันอย่างดีเลยครับลืมเรื่องการส่งข้อความไปได้เลยว่าอีก5นาทีถึงหรือรถติดอยู่แถวนี้ถ้าเพื่อนยังไม่มาคนที่มาก่อนก็ทำได้แค่อย่างเดียวครับคือรอและจุดนัดพบในตำนานที่ทุกคนต้องเคยไปยืนรอก็หนีไม่พ้นหน้าห้างไม่ก็ปากซอยนี่แหละครับคลาสสิกสุดๆแล้วพอวางแผนนัดเจอกันได้แล้วเด็กๆยุคนั้นเขาเอาเวลาว่างไปทำอะไรกันบ้างเราลองไปส่องโลกแห่งความบันเทิงหลังเลิกเรียนของพวกเขากันครับและสำหรับเด็กๆจำนวนมากนี่คือศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างหลังเลิกเรียนเลยครับเครื่องเกม Famicom ในตำนานที่สามารถเปลี่ยนห้องนั่งเล่นธรรมดาให้กลายเป็นสนามประลองยุทธหรือดินแดนแห่งการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นได้แต่ก่อนจะเริ่มความสนุกได้เนี่ยมันจะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งก่อนครับที่เด็กทุกคนที่มีเครื่องนี้ต้องเคยทำเป็นเหมือนเคล็ดลับที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียวใช่เลยก็คือการเป่าตลับเกมนั่นเองเป็นภาพจำที่คุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับเป็นความเชื่อว่าลมปากของเราเนี่ยจะช่วยปัดเป่าฝุ่นผงแล้วทำให้เกมกลับมาเล่นได้ซึ่งจะได้ผลจริงไหมก็ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆคือทุกคนทำกันหมดเป็นเสน่ห์ของเทคโนโลยีที่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับมันนิดๆหน่อยๆนี่แหละครับแต่แน่นอนครับชีวิตมันไม่ได้มีแค่หน้าจอทีวีที่บ้านอย่างเดียวยังมีการชวนกันออกไปปั่นจักรยานเล่นรอบหมู่บ้านหรือไปสุ่มหัวกันที่ร้านเกมเจ้าประจำแต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเสียงหัวเราะและความสนุกมันเกิดขึ้นแบบซึ่งหน้าไม่ใช่ผ่านหน้าจอมาถึงตรงนี้เราก็ได้ย้อนกลับไปดูกันเยอะเลยเนอะแต่คำถามสำคัญก็คือทำไมล่ะทำไมเราถึงยังคงคิดถึงวันวานเหล่านั้นอะไรคือเสน่ห์ของโลกที่มันดูเหมือนจะเดินช้ากว่าทุกวันนี้ผมว่านะบางทีคำตอบทั้งหมดมันอาจจะอยู่ในประโยคสั้นๆประโยคนี้ก็ได้ครับมันอาจจะเป็นคำพูดที่ดูเรียบง่ายแต่กลับอธิบายความรู้สึกโหยหาอดีตที่สวยงามเหล่านั้นได้ดีที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นความสุขเล็กๆที่ได้จากการรอคอยมิตรภาพที่ต้องอาศัยการออกมาเจอหน้ากันจริงๆหรือคุณค่าของสิ่งของต่างๆที่ต้องใช้ความพยายามเพื่อให้ได้มาทั้งหมดเนี้ยมันทำให้ชีวิตในยุคนั้นแม้จะสะดวกสบายน้อยกว่าแต่กลับเป็นชีวิตที่เราสัมผัสได้จริงและมีความหมายในทุกๆขณะเลยสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันเล่นๆนะครับว่า
ในยุคสมัยที่ทุกอย่างมันรวดเร็วทันใจไปหมด การที่เราไม่ต้องรออีกต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้ความสะดวกสบายมาก็จริง แต่เราอาจจะกำลังสูญเสียอะไรบางอย่างที่มีค่ามากๆไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับ